สวัสดีครับนี่คือช่วงนิทานสอนใจจากปลื้มครับผมซึ่งผมจะนำนิทานที่ให้แง่คิดสอนใจมาเล่าให้ฟังครับและจะไม่ใช่นิทานสอนเด็กๆนะครับแต่จะเป็นนิทานที่ให้แง่คิดกับวัยรุ่นและผู้ใหญ่โดยเฉพาะเลยสำหรับเรื่องนี้ชื่อเรื่องสมบัติล้ำค่าผมแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะผมสังเกตเห็นว่าความรักในยุคนี้ช่างเปราะบางเหลือเกินเพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้จึงเหมาะกับผู้ที่กำลังมีปัญหากับความรักที่สั่นคลอนใครมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองส่งไปให้เขาดูนะครับไปดูกันเลยเออขอโทษนะครับคือว่า หืมคะ คือถ้าไม่รังเกียจนะครับไปทานอาหารกลางวันด้วยกันไหมครับเอ่อ ได้ค่ะ แล้วจะไปทานที่ไหนคะ ในเวลานั้นเองที่คู่รักคู่หนึ่งได้บังเกิดขึ้นและเขาทั้งสองก็รักกันจากใจจริงเจอกันรักกันมีเวลาให้กันอยู่ด้วยกันให้ความสำคัญกันให้คุณค่าซึ่งกันและกันความหวานหยดย้อยนั้นมากเกินกว่าที่จะพรรณนาออกมาเป็นรสชาติความหวานที่มีในโลกได้ความตื่นเต้นในความรักนั้นมากเกินกว่าที่จะหยุดหรือออกห่างจากกันและกันได้หวงแหนเหมือนดั่งสมบัติล้ำค่าสำคัญที่ไม่มีวันจะปล่อยหรือให้ใครมาแตะต้องได้เด็ดขาดโลกทั้งโลกคงมีเพียงแค่เราสองคนแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้ผ่านไปจนสามารถเสพความรู้สึกที่คนสองคนจะสามารถให้กันได้จนครบหมดทุกอย่างแล้วความหวานก็เริ่มเจือจางหายไปเหมือนดั่งเทน้ำผึ้งลงมหาสมุทรความตื่นเต้นที่จะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นอีกนิดนึงมันไม่เกิดขึ้นแล้วสมบัตินั้นยังคงเป็นสมบัติอยู่แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันล้ำค่าเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่าและสิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือความผูกพันแต่ในความคิดของชายหนุ่มกลับเป็นผูกและพันเขาเริ่มรู้สึกถึงคำว่าเบื่อฉันยังหนุ่มยังแน่นฉันต้องการความตื่นเต้นและในวินาทีนั้นเองโลกที่เคยมีแค่เราสองคนก็ได้มาลายไปและมุ่งสู่โลกที่มีผู้คนมากมายและนั่นเองคือวันที่เรามองข้ามสมบัติที่มีค่าของเราไปจนกระทั่งได้มีโอกาสไปเจอสมบัติชิ้นใหม่ที่ถูกใจมากกว่าเดิมช่างดูมีค่าเหลือเกินช่างดูล้ำค่าเหลือเกินช่างหวานน่าลิ้มลองเหลือเกินจนสมบัติชิ้นเก่าดูด้อยค่าลงไปในทันทีฮัลโหล อยู่ไหนแล้วคะ ดึกป่านนี้แล้วยังไม่เสร็จธุระเหรอคะ กลับบ้านได้แล้วนะคะ ไม่เห็นติดต่อมาเลย เป็นห่วงจัง จะโทรตามอะไรนักหนาฉันเบื่อฉันจะไม่กลับไปไหนทั้งนั้นและชายหนุ่มก็วางหูใส่สมบัติชิ้นเก่าของเขาไปชายหนุ่มพึงพอใจกับสมบัติชิ้นใหม่นี้เหลือเกินมันกลับมาแล้วความหวานความตื่นเต้นสมบัติล้ำค่านี่แหละคนที่ใช่แต่เขาก็รู้สึกว่าทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่ความรักเขาเริ่มคิดถึงคนรักของเขาเพราะว่าสิ่งนั้นมันคือสมบัติล้ำค่าที่แท้จริงอารมณ์เหรอความหวั่นไหวเหรอสิ่งยั่วยุเหรอไม่ว่าชายหนุ่มจะคิดโทษอะไรก็ตามแต่ทั้งหมดนั้นล้วนมาจากคำว่าเบื่อที่ออกมาจากใจเขาก่อนหน้านี้ไม่นานชายหนุ่มรีบวิ่งกลับไปวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพราะตอนนี้ชายหนุ่มรับรู้แล้วว่าเขาพลาดแค่ไหนที่ละเลยสมบัติล้ำค่าที่สุดของเขาไปไม่น่าเลยฉันทำอะไรลงไปเนี่ยนี่ฉันกำลังจะปล่อยสมบัติล้ำค่าที่สุดไปชายหนุ่มกลับมาพร้อมแบกความรู้สึกผิดมาเต็มอกเขาพยายามขอพรต่อสวรรค์และพระเจ้าว่าพระเจ้าอย่าให้เธอรู้เลยว่าผมนอกใจเธอแต่สวรรค์ถ้าจะไม่ฟังคำวิงวอนของเขาเพราะเธอรู้หมดแล้วฉันรู้หมดแล้วแหละว่าเธอหายไปไหนมา เพื่อนฉันเจอเธอเมื่อคืนนี้เขาเลยส่งรูปเธอมาให้ฉันดูหญิงสาวตอบด้วยใบหน้านิ่งเงียบชายหนุ่มไม่มีความคิดแก้ตัวอยู่ในหัวเลยไม่สิต้องบอกว่าเขากลัวที่จะเสียคนรักจนไม่เหลืออะไรในสมองที่จะมาทำให้คิดพูดคำโกหกหรือแก้ตัวอะไรทั้งนั้นชายหนุ่มคุกเข่าลงต่อหน้าหญิงสาวพร้อมพูดออกไปว่าฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วเธอดีกับฉันมาตลอดขอคนที่นอกใจเธอฉันหวั่นไหวไปเองเพราะแค่รู้สึกว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่ใช่สำหรับฉันเลยรู้สึกดี
และทำผิดต่อเธอไป ฉันขอโทษ ฝ่ายหญิงสาวนิ่งเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดว่า เธอบอกว่าเธอเจอคนที่ใช่ ไม่รู้สิ ช่วงที่คบกับเธอมาฉันก็เจอคนที่ใช่เช่นกัน ทั้งการพูดจา หน้าตา และนิสัย เป็นคนที่ใช่สำหรับฉัน แต่ฉันจะคิดในใจเสมอว่า หากเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ ให้นับว่าไม่ใช่ เพราะถึงจะใช่มากแค่ไหน แต่มันก็ผิดที่ผิดเวลาอยู่ดี และพอฉันคิดได้แบบนั้น ฉันเลยไม่เคยนอกใจเธอ เพราะฉันได้เลือกคนที่ใช่สำหรับฉันไปแล้ว และฉันต้องรับผิดชอบการตัดสินใจอันนี้ของฉัน เพราะฉันมีสมบัติอันล้ำค่ามากอยู่แล้ว เพราะฉันมองว่ามันล้ำค่า ฉันจึงไม่ต้องการสมบัติชิ้นไหนอีก ฝ่ายชายได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกผิดพร้อมกับความคิดที่ว่า เรานี่มันโง่จริงๆ เธอรักและซื่อสัตย์กับฉันมาตลอด ฉันคงกำลังจะเสียเธอไป เพียงแค่เพราะคำว่า เบื่อของตัวฉันเอง เรานี่มันโง่จริงๆ ชายหนุ่มหลั่งน้ำตาออกมามากมายในความโง่เขลาของตนเอง เพียงแค่เพราะคำว่า เบื่อ จึงทำให้เขากำลังจะเสียสมบัติล้ำค่าของเขาไป และในเวลานั้นเอง หญิงสาวก็ก้มลงไปจับมือชายหนุ่ม พร้อมพูดว่า ถ้าเกิดว่าเธอรู้สึกผิดแล้ว และเธอก็ยังรักฉันอยู่จริงๆ ฉันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกดแค้นเธอหรือไปจากเธอ เพราะคนเราผิดพลาดกันได้ สิ่งสำคัญของคนสองคนมันอยู่ตรงจิตใจว่าเรายังรักกันอยู่หรือไม่ต่างหากบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ จะมีก็แต่การพยายามทำให้มันดีขึ้น ฉันจึงขอไม่เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่จะขอเป็นคู่รักที่จะพยายามให้รักมันอยู่ไปนานๆก็แล้วกัน เพราะอย่างน้อยนี่คือสิ่งที่เราสองคนพอจะทำได้ ชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นน้ำตาแห่งความรู้สึกผิด และน้ำตาแห่งความรักก็หลั่งไหลพรั่งพรูออกมาพร้อมๆกัน เหมือนกับความรู้สึกทั้งหมดในจิตใจถูกปลดปล่อยออกมาจากส่วนลึกในจิตใจ ชายหนุ่มจึงคิดได้ว่า คนใหม่ ไม่ได้แปลว่า ต้องเป็นคนที่ใช่ แต่มันแค่ใหม่กว่า เราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นไปกับมันจนคิดไปว่ามันคือสมบัติล้ำค่า แต่พอเราหันกลับมามองคนของเรา ทั้งหมดนี้เองจึงทำให้เราเรียกเขาว่า สมบัติล้ำค่า จบบริบูรณ์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสมบัติล้ำค่าไม่ใช่สิ่งที่จะหากันเจอได้ง่ายๆ และมันก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากเกินกว่าที่จะมีสมบัติใดมาเทียบได้ หากให้เปรียบเป็นชีวิตคน คนเรานั้นมักจะละเลยคนรักอันแสนมีค่าที่เรามีอยู่แล้ว ไปมองหาสิ่งใหม่ๆ ด้วยเหตุผลของคำว่า เบื่อ และคำว่าเบื่อนี่แหละก็จะเป็นสาเหตุของการทำให้คุณเสียสมบัติล้ำค่าไปจริงๆ แต่หากคุณเป็นคนที่โชคดี ที่คนรักของคุณยังเห็นคุณค่าของตัวคุณ และเขาพร้อมจะให้อภัยคุณ จงเก็บการให้อภัยนั้นไว้ให้ดีๆ และเรียนรู้ไว้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นย่อมให้อภัยกันได้ ไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ไม่มีอุปสรรค แต่เมื่อเจออุปสรรคสิ่งที่จะต้องทำคือ เข้าใจและฝ่าฟันไปด้วยกัน อย่าเป็นคู่รักที่อ่อนแอเมื่อเจอปัญหา แต่จงเป็นคู่รักที่พยายามสู้กับปัญหา และจับมือไปด้วยกัน